สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่น้อยพันสีนวลนะครับผมทัวร์วันแรกแหกมันโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมนี่โชคมันอ้าวขอบคุณค่าเร็วขอบคุณค่าน้อยเสียงหน่อยจ่าเร็วครับตัวเมียครับโอ้ได้ผมไทยโอ้ทางผีก็มีครับผมมือแรกแขกมันให้คุณแม่อยู่ดีมีแห้งยืนเลยครับแม่ยืนเลยเฮ้าค่อยเดี๋ยวแม่เพิ่นยานให้แม่ส่งความนี่เด้อจ่าเร็วขอบคุณค่าเร็วเสียงจ้าดูดแล้วขอเลยเอาออกจากจานครับนี่ป้าจะกินต้นอันนี้เพื่อนที่ไหนเขาโชคมันขอบคุณครับโอ้ร้อยงามมากเลยกินกินมั้งมันนั่นครับผมมือแรกแขกมันก็ทัวร์วันแรกครับผมมาเดินได้แล้ว4 ปั้นแล้วเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผมคนชีสร้างกับหูว่าดีโอ้นี่ครับผมนี่มันเหลือครับโอ้ยดูดีมีแห้งคุณแม่ยืนเลยครับแม่ยืนให้เลยว่าต้องย่านดอกเอาเข่าให้ก้อนเอาเข่าให้ก้อนนะแม่ดูดีมีแห้งกินก้อนกินก้อนอ้าวโอ้มีคะแนนด้วยเก็บสูงมาขอบคุณค่าเร็วขอบคุณค่าหน่อยเสียงโอ้ข้าวอันนี้กันครับโอ้ยครับผมนี่ครับวันที่4ที่5เลยครับผมแยกมันมีมาอีกแล้วนะครับผมโศกมันมือแรกอ้าวตื่นไก่ตกใจไก่นะครับผมยานไปมืดไก่กับยานได้ของดูคนนี้ข้าวเหนียวอีกแล้วโอ้ฟองงานกำลังกินครับเอ้าคอยครับตัวเมียครับกล้วยอีกแล้วครับผมมันเด้อครับผมโอ้ยขอบคุณครับมีโชคให้มันได้ครับเด้อทำบุญกับชาติใจโชคลาภใหญ่